จะเอาอันล่างก่อนไหมเฮ้ยต้นมะพร้าวหลบหนึ่งหักแล้วอ่ะ ไอ้พี่เหรอ เอ้าแกไม่เห็นเหรอใช่ไหมเอาไว้ต่อยกันเดี๋ยวโทรหาบังมา บังอยู่ไหนนี่บังไม่บ้างเหรอวันนี้ อันนี้ใหญ่นี่เสียงเท่าไหร่ใช้เปล่าโมโต้ ฝนมันร้อนแหละ เบสเอ็มครับครั้งแรกครับ 200-300อยู่ใช่ไหมพี่ ใช่ครับถ้าข้างบนก็เป็นร่องแพก็ลำละ500แต่ผมก็มีขายเหมือนกันนะผมก็ขายไปข้างบนเหมือนกันแต่ถ้าสำหรับของผมคือมันระยะทางมันสั้น ต้องแบ่งเขตไหมพี่ ไม่แบ่งครับถ้าน้ำเยอะกว่านี้ผมสามารถล่องจากโน้นยาวไปถึงโน้นเพราะว่าในคลองนี่คือเป็นที่สาธารณะ ก็เหมือนแถมให้เขา4 คนเลย ใช่ แต่ดีนะของพี่แบบคือโซนมันเป็นธรรมชาติ ไม่ลูกค้าสบายใจที่สุดมาแล้วลูกค้ารู้สึกว่ามีความสุขที่สุด เ
ย่องอะไรอย่างงี้นะ ไปคนเดียว แล้วผมที่ไปเขาไข่หนูตอนแรกผมก็คือ